เจอ HR บอกว่าที่นี่เราอยู่กันแบบพี่น้องรู้ไหมคะว่านี่อาจเป็นสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงเลยนะคำพูดนี้ฟังดูอบอุ่นใช่ไหมคะแต่ในโลกการทำงานจริงๆเนี่ยมันอาจหมายถึงพี่น้องแบบไม่เกรงใจที่สั่งงานนอกเวลาได้สบายๆหรืออาจจะเป็นพี่น้องแบบกงสีที่ไม่มีโครงสร้างชัดเจนทำงานทับลายกันไปหมดเลยค่ะแต่อย่าเพิ่งเดินหนีนะคะให้ใช้คำถามนี้เป็นเครื่องจับเท็จเลยค่ะถามกลับไปอย่างสุภาพว่ารบกวนช่วยอธิบายสโคปงานที่ชัดเจนและนโยบายการประเมินผลงานของตำแหน่งนี้หน่อยได้ไหมคะถ้าเขาตอบได้เคลียร์ก็อาจจะดีจริงค่ะแต่ถ้าอึ้งหรือบอกว่าก็ช่วยกันไปอันนี้มีโอกาสพลาดสูงแล้วนะคะการแยกแยะคำพูดสวยๆออกจากความจริงคือทักษะสำคัญของการหางานเลยค่ะถ้าชอบเทคนิคสมัครงานแบบคนในอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ